ต้นกล้วยลมพายุกล้วยลมก็บ่ได้มีเวลามาตัดแล้วเบิ่งพี่น้องเครือกล้วยลมแล้วนี่ละนาดเลยฝนตกหลายมือแล้วเด้ก็อยู่ใกล้ๆข้างต้นมะนาวนี่แหละพี่น้องล่ะต้นมะนาวเป็นบ้านเราเด้อค่ะนี่ผุ่มใหญ่ต้นใหญ่ค่ะพี่น้องหน่วยใหญ่พร้อมลูกใหญ่ลูกโตนะคะมะนาวเป็นโบราณเด้อค่ะนี่ไปมาเบิ่งหน่วยน้ำกันเลยปาติโทปิติปฏิถึงปฏิโทปาหน่วย